ค่ะ Hi guys, nice to see you again. Oi, gente. Hoje nós vamos falar sobre detalhes nunca antes falados com Winnie Satan e sobre a série That Summer. So, welcome back to Boys Love Hub, guys. Can you say hi to our followers and Brazilian fans, please? Hi, Boys Love Hub and Brazilian fans. I'm Winnie, play as Lava. I'm Stan and I play with To start, when you guys received the news that you would be starring in That Summer as protagonists, so what was your first emotion? ครับก็พวกเราสองคนครับก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ด้วยที่ส่วนตัวผมนะครับเป็นคนชอบทะเลมากๆอยู่แล้วพอได้รู้ว่าได้เล่นเรื่องที่มันเกี่ยวกับทะเลครับแล้วก็ได้รับบทบาทที่มันแตกต่างออกไปเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นเป็นนักเรียนนักศึกษามาก่อนคราวนี้พอเปลี่ยนมาบทบาทครับได้เปลี่ยนบทบาทก็รู้สึกดีใจมากๆครับ and then when he knew that, it will be the sea, no, so he's very happy. I love this And too. ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็ชอบบรรยากาศแล้วก็ทุกอย่างในแคสนี้ในเรื่องนี้มันดีหมดเลยครับก็ชอบมากๆครับ I love it too. So guys, what aspects and moments of the series did you personally like the most? For you, like personally. ผมชอบทุกอย่างเลยครับผมชอบบรรยากาศภาพรวมของซีรีส์มากๆครับก็มันมีความอบอุ่นแล้วก็มีความเป็นโลคอลครับก็ชอบทุกตอนเลยครับผมส่วนของผมความจริงก็ชอบทุกอย่างเหมือนที่วินนี่บอกนะครับแต่ถ้าเลือกอันนึงแล้วกันขอเลือกสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษนะครับรู้สึกว่าชอบโลเคชั่นครับเพราะว่ารู้สึกว่าคือการที่เราได้มาใช้ชีวิตแบบอยู่ที่ทะเลอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีความสุขครับแล้วก็ด้วยภาพครับแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างมันทำให้ mood and tone ของซีรีส์ครับมันดูสดใสแล้วก็เราก็มีความสุขด้วยครับเวลาที่เราได้อยู่ที่ทะเลครับรู้สึกว่ามันจะต่างจากเรื่องอื่นๆที่เคยเล่นมาครับ everything looks cheerful and it's very different from what he played before. Yeah, I agree. Actually, I think beach make everyone's happy all the time for me. So guys, has there been any scene in the series so far has deeply affected you, like outside of the script, something that surprised you or touched you or like something that will make you feel like I didn't expect that? ของผมรู้สึกว่าคือความจริงซีนนี้ยังไม่ออกนะแต่ว่าพูดคร่าวๆได้ว่ามันเป็นซีนตอนที่เราถ่ายตอนจบกันครับแล้วก็รู้สึกว่าคือความจริงเราต้องถ่ายวันก่อนหน้านั้นแต่ว่าวันนั้นด้วยอะไรหลายๆอย่างครับทำให้เราไม่สามารถถ่ายทำวันนั้นได้ก็เลยย้ายมาเป็นอีกวันนึงแทนแล้วก็รู้สึกว่าซีนจบที่เราได้ถ่ายทำไปครับที่มาถ่ายอีกวันนึงแทนนะครับรู้สึกว่าดีเหมือนกันที่เราไม่ได้ถ่ายวันนั้นแล้วได้ไปถ่ายวันนี้แทนเพราะว่ามันเป็นตอนช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินจริงๆครับแล้วก็แสงวันนั้นคือสวยมากครับท้องฟ้าเปิดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับซีนนั้นมากๆว่าเป็นซีนจบแล้วด้วยพระอาทิตย์ตกดินนะมันก็เหมือนเป็นซิมโบลิกครับว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะจบแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจบอย่างสวยงามด้วยท้องฟ้าที่มันสวยอะไรเงี้ยครับของผมเป็นซีนหนึ่งครับเป็นซีนที่ผมอิมพอไว้ขึ้นเองเป็นฉากแปะกลวยครับก็คือชอบซีนนั้นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะถ่ายออกมาแล้วก็มีคนชอบเยอะขนาดนี้แล้วก็เอาไปเป็นมีมเยอะขนาดนี้ครับ Guys, at what point in the script did you feel completely immersed in your characters? Like completely? ของผมทุกอันเลยครับทุกช่วงเวลาเลยครับเพราะว่าเราเข้าใจตัวละครจริงๆแล้วเราก็ถ่ายทอดตามที่ตัวละครรู้สึกออกมาครับ
ครับผมเหมือนกันครับรู้สึกว่าพอเรารู้จักแล้วก็เข้าใจตัวละครมากขึ้นก็รู้สึกว่าทุกซีนเราก็สามารถเข้าไปเป็นตัวละครได้ครับแต่ว่าความยากของมันก็คืออย่างช่วงแรกๆเนี่ยครับที่เราไปถ่ายทำกันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรต้องหาตรงกลางครับหาคาแรคเตอร์ว่าเล่นแบบไหนถึงจะอ่าพอดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ So now I will go with one question for each one. So I will start with Winnie. So Winnie, what do you believe is Lava's biggest challenge in that summer for the character? ตัวละครลาวาครับเขามีเขาเรียกว่าอะไรเขามีเป้าหมายอย่างหนึ่งคือเขาอยากจะไถ่มอเตอร์ไซค์ของพ่อเขาให้ได้ นั่นเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับตัวลาวาครับ แล้วก็อยากจะทำให้ได้ And Satan. Personally, how do you think Wave would deal with the betrayal if he didn't lose his memory? โหยากนะคำถามนี้แต่ว่าผมคิดว่าเอ่อคือด้วยตัวละครดาร์วินนะครับก็คือเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆคนหนึ่งครับแล้วก็ผมคิดว่าเขาน่าจะมีวิธีแหละที่จะไปช่วยครอบครัวของเขาได้แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นวิธีไหนแต่รู้สึกว่าดาร์วินน่าจะจัดการออกมาได้ดีครับแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาวุธลับแล้วกันของเขาก็คือตัวละครที่จะมา EP 6ครับซึ่งคือนาทีก็คือเล่นโดยพี่กวินครับผมที่อาจจะเป็นกุญแจที่ทำให้เวฟสามารถกู้คืนบัลลังก์เขาคืนมาได้ครับ So, guys, what was the biggest lesson you learned from the characters? ครับความจริงได้หลายอย่างมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการพัฒนาความสามารถทางการแสดงครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องของความอดทนครับเพราะว่าแบบเวลาเราอยู่ที่กองก็แบบจะมีเวลาพักน้อยมากครับก็ต้องอดทนแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำกันบ้านของตัวเองมาให้ดีครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของบุคลิกภาพครับที่ได้มาจากเจ้าชายด้วยครับผมใช่รู้สึกว่าได้พัฒนาในหลายเรื่องเลยครับมันหลายอย่างจริงครับมันไม่มีอะไรที่เป็นแบบที่สุดครับแต่รู้สึกว่าภาพรวมถือว่าได้พัฒนาตัวเองเยอะพอสมควรเลยครับ ครับผมรู้สึกว่าผมได้เห็นมุมมองหลาย ๆ มุมมองแล้วกันครับ ผมได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นจากการเป็นตัวละครนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้บุคคล ได้รู้พื้นฐานของคน แล้วก็ได้รู้ว่าทำไมเขาเจออะไรมาบ้างแล้วมันทำให้เราได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างจากตัวละครครับ So, what does that summer means in your career? ครับผมรู้สึกว่ามันมีความหมายมากครับเพราะว่าเหมือนว่าเราได้ทำสิ่งที่มันสำเร็จที่มันรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวของพวกเราสองคนครับรู้สึกว่าเราสามารถทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่ครับก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งครับที่ได้ทำมันออกไปครับยังจำได้เลยว่าวันที่แบบถ่ายซีรีส์จบรู้สึกมีความสุขมากๆที่แบบเราได้ทำสิ่งที่แบบสิ่งนี้มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะเราต้องใช้ทั้งความอดทนครับความพยายามแล้วก็ความตั้งใจทุกๆอย่างครับที่จะทำให้ซีรีส์นี้ออกมาผมได้เรียนรู้แล้วกันครับ แล้วก็ได้ challenge ตัวเองว่าคือผมต้องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างจากเรื่องนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ทำเต็มที่ในส่วนของผมแล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าผมก็สามารถทำได้ We are very proud of it too, guys. Here in Brazil, we are very, very, very addicted to it. People are like doing videos and everything about it. So it's a ทุก good คน time. ชอบมากค่ะ Thank you So, guys, how do you expect the public to remember that summer in a few years? ครับรู้สึกว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนจดจำในแบบเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วมีความสุขครับและสามารถยิ้มตามได้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันตั้งแต่ตอนถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันให้อะไรหลายๆอย่างกับพวกเรามากๆครับก็รู้แบบขนาดตอนถ่ายเรายังมีความสุขก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับความสุขนั้นเช่นกันครับผม
แล้วก็ด้วยความยูนิคของซีรีส์นี้เนาะก็ That Summer คือแค่พูดชื่อเรื่องมันก็แบบทำให้เราคิดถึงทะเลอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนนึกถึงความสดใสความสนุกแล้วก็มีความสุขที่จะได้จดจำผมก็อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนแล้วก็เป็นซีรีส์เล็กๆที่อยากทำให้คนมีความสุขครับ Okay, we already did it. It's actually something that Brazil already did it. So guys, leave a message for our followers and Brazilian fans, please. ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราคอยคอมเมนต์หรือว่าคอยดูซีรีส์พวกเราก็ผมอยากจะไปเจอทุกคนมากๆในสักวันหนึ่งครับอยากจะรู้ว่าแฟนๆของเราหน้าตาเป็นไงบ้าง See the faces of the fans. We want to see you also, guys. ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆชาวบราซิลทุกคนเลยครับผมก็ขอบคุณที่คอยติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับผมขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตเนาะก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจมากๆครับที่แบบคนอีกฟากโลกนึงเลยแบบดูซีรีส์แล้วก็ดูผลงานที่เราทำด้วยครับก็เหมือนวินนี่เลยครับก็ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งก็อยากจะได้เจอทุกคนครับผม Guys, please, we are waiting for you and we believe in you to come here. So just to finish, I will teach you a phrase in Portuguese, okay? So repeat after me. Okay. Please. Okay? So vemos vocês nesse verão. verão Te amo, Brasil. Brasil Okay. Guys, you want to try again everything? พูดอีกทีไหมคะ Vemos vocês nesse verão. Cheers, Brasil. It's very, very, very nice, guys. It is. See you in that summer. Love you, Brazil. It's that. So, guys, I'm very thank you. Thank you for your time. Thank you for everything. So, yeah. Bye bye. Bye bye. Thank you. you. See you next ขอบคุณ time. นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายขอบคุณ